สวัสดีค่ะก็ยังวนๆอยู่กับเมนูอาหารเบนโตะอยู่นะเนี่ยวันนี้เรามาทำอีกหนึ่งเมนูหมูผัดขิงญี่ปุ่นบูตะโชงะยากิส่วนในคลิปวิดีโอนี้ได้กะสูตรออกมาโดยที่ใช้ส่วนผสมที่เคียงให้ได้รสชาติใกล้เคียงแล้วก็อร่อยไม่แพ้กับสูตรดั้งเดิมเลยค่ะเนื่องจากส่วนผสมบางอย่างที่เป็นของญี่ปุ่นแท้ๆไม่ได้หาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปตอนนี้จะว่าไปแล้วง่ายๆก็สั่งออนไลน์ได้ค่ะแล้วก็เสียค่าจัดส่งแต่แม่บ้านอย่างเราอยากใช้ของให้คุ้มค่าสูตรนี้จัดไปเลยค่ะเห็นรูปแล้วก็หิวกันแล้วใช่ไหมไปทำกันเลยอันดับแรกล้างกะหล่ำปลีแล้วก็ซอยฝอยๆบางๆแบบนี้หั่นมะเขือเทศถ้ามีเป็นลูกใหญ่ก็หั่นเป็นแว่นๆหรือแล้วแต่นะคะถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใช้ก็ได้แต่ถ้ามีก็จะได้สีสวยวางจัดจานก็ทำให้หน้าดูน่ากินเสร็จแล้วก็จัดจานไว้รอเลยค่ะใส่ไว้ในตู้เย็นรอเราผัดหมูเสร็จก็ยังจะได้ผักสดชื่นเย็นๆกินเคียงกันกับหมูผัดขิงของเรานะคะจากนี้ก็เตรียมน้ำซุปค่ะง่ายๆเลยใช้ก้อนคนอร์ละลายในน้ำร้อนแต่ถ้าใครมีน้ำซุปที่ทำไว้แล้วก็ใช้แบบนั้นเลยค่ะก้อนคนอร์ก็ใช้นิดเดียวพอนะคะไม่งั้นจะมีรสเค็มมากไปจะทำให้อาหารเราเค็มค่ะปลอกเปลือกขิงหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแล้วเอาไปตำในครกให้ละเอียดง่ายๆแบบนี้เลยหอมหัวใหญ่และกระเทียมก็ทำเหมือนกันเลยค่ะเพื่อความสะดวกเราจะผสมน้ำซอสเตรียมไว้ก่อนเติมซีอิ๊วขาวลงไปในถ้วยผสมน้ำตาลทรายน้ำมะนาวน้ำซุปหอมหัวใหญ่ขิงกระเทียมที่โขลกละเอียดแล้วคนผสมให้เข้ากันใครจะไม่ทำขั้นตอนนี้แล้วจะไปรอผสมในกระทะตอนปรุงเลยก็ได้ค่ะทีนี้พระเอกของเราใช้หมูติดมันหน่อยนะคะถ้าใครชอบหมู3ชั้นก็ใช้ได้ค่ะแล้วแต่ความชอบเลยเลือกก้อนหมูสักขนาดเท่าฝ่ามือจะได้หั่นเป็นชิ้นเป็นแผ่นกำลังดีค่ะหั่นชิ้นความยาวสักเท่าฝ่ามือนี่แหละค่ะให้ได้ความหนาประมาณ 0.3 เซนติเมตรถ้า 0.5 เซนติเมตรคิดว่าอาจจะหนาไปหน่อยค่ะได้เวลาลงมือแล้วตั้งเตาที่ไฟกลางค่ะเติมน้ำมันพืชลงไปพอน้ำมันร้อนแล้ว ก็ใส่หมูลงไปทีละชิ้น
ชิ้นแรกก็เกลี่ยน้ำมันลูบให้ทั่วกระทะเลยค่ะแล้วก็ค่อยๆเรียงชิ้นต่อไปลงไปในกระทะก็ปล่อยไว้ในกระทะค่ะไม่ต้องพลิกเลยค่ะก็คอยแง้มดูนิดหน่อยว่าได้สีสวยหรือยังแล้วก็พลิกกลับข้างชิ้นไหนสุกแล้วก็เอาใส่จานพักไว้พอหมูสุกทุกชิ้นแล้วก็พักไว้ทั้งหมดเลยค่ะจากนี้เราก็ตั้งเตาใช้กระทะเดิมเลยเทน้ำซอสที่ผสมไว้แล้วลงไปในกระทะใช้ไฟอ่อนถึงไฟกลางค่ะแล้วก็ค่อยๆเคี่ยวไปเรื่อยๆเคี่ยวไปก็ปล่อยให้เดือดนะคะให้น้ำซอสงวดลงก็จะมีความเข้มข้นเพิ่มขึ้นตอนนี้ก็ดูแล้วน้ำซอสงวดลงแล้วมีความเข้มข้นได้ที่แล้วลองชิมดูหน่อยก็ได้ค่ะเอาหมูใส่กลับลงไปในกระทะใส่ลงไปทั้งหมดเลยค่ะแล้วก็ค่อยๆคลุกหมูทุกชิ้นให้เข้ากันกับน้ำซอสคลุกเคลือบน้ำซอสให้ทั่วค่ะพอน้ำซอสงวดดีแล้วก็ให้เหลือน้ำซอสนิดหน่อยเป็นน้ำคลุกคลิกค่ะก็จะได้ความเข้มข้นกำลังดีน้ำซอสเข้าไปในเนื้อหมูแล้วก็ยังเหลือน้ำคลุกคลิกให้คลุกต่อในจานอีกปิดเตายกลงแล้วก็เสิร์ฟพร้อมกับผักที่เราจัดจานไว้รอแล้วค่ะสีสันสดใสหอมน่ากินพรุ่งนี้คงได้ต้องทำอีกรอบแน่เลยเพื่อคุณจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอครั้งต่อไปกด Subscribe กดติดตามช่องละปากคุกส์แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลาที่มีคลิปใหม่คุณจะได้ไม่พลาดนั่นเองค่ะและเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอดีๆเพื่อแบ่งปันพบกันครั้งต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ